ใจกลางทวีปแอฟริกาที่ซึ่งทะเลสาบคิวูตั้งอยู่อย่างสงบท่ามกลางหุบเขาเขียวขจีริมชายแดนประเทศรวันดาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกผิวน้ำที่ราบเรียบและงดงามนี้ได้ซ่อนปริมาณก๊าซพิษและก๊าซไวไฟมหาศาลไว้เบื้องล่างซึ่งมีศักยภาพที่จะนำไปสู่หายนะครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์แม้เหตุการณ์ลิมนิกเออรัปชันที่ทะเลสาบนีออสซึ่งมีขนาดเล็กกว่าถึง50เท่าจะเคยฆ่าชีวิตผู้คนเกือบ 2,000 รายมาแล้วแต่สำหรับคิวูซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่รายล้อมถึง2ล้านคนปัจจัยเสี่ยงไม่ได้มีเพียงแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟแต่ยังรวมถึงความขัดแย้งที่กำลังคุกรุ่นอยู่เหนือผิวน้ำซึ่งอาจจะกลายเป็นชนวนสุดท้ายที่ปลดปล่อยก๊าซมรณะออกมาได้เช่นกันติดตามทั้งหมดได้ในทะเลสาบคิวูระเบิดเวลาธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับงานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า 3 เพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำต้องใช้เวลาต่อเนื่อง 4-24 สัปดาห์หรือประมาณ 1-6 เดือนเพื่อให้ร่างกายมีระดับ DHA และ EPA ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้า 3 คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ Clarity Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับทะเลสาบคิวูคือหนึ่งในทะเลสาบเพชฌฆาตที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกร่วมกับทะเลสาบโมโนอูนและทะเลสาบนีออสในประเทศแคเมรูนทะเลสาบแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตรอยเลื่อนแอฟริกาตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกอยู่เสมอแต่สิ่งที่ทำให้คิวูแตกต่างและน่ากลัวกว่าทะเลสาบอื่นคือขนาดที่ใหญ่โตมหาศาลด้วยความยาวกว่า 89-97 กิโลเมตรกว้าง 48-50 กิโลเมตรและลึกถึง 475-485 เมตรทำให้มันมีขนาดใหญ่กว่าทะเลสาบนีออสกว่า 50 เท่าและลึกกว่าถึง 2 เท่าภายใต้ความลึกนี้แรงดันน้ำและอุณหภูมิที่เย็นจัดทำให้ก๊าซสามารถละลายสะสมอยู่ได้ในปริมาณที่สูงเกินขีดจำกัดปกติโครงสร้างของทะเลสาบมีการแบ่งชั้นน้ำที่แยกจากกันอย่างชัดเจนทำให้ชั้นน้ำด้านล่างที่นิ่งสนิทไม่เกิดการผสมกับน้ำผิวดินมานานหลายศตวรรษกลายเป็นพื้นที่สะสมก๊าซที่ซึมออกมาจากหินหนืดใต้ทะเลสาบอย่างต่อเนื่องหรือที่เรียกว่าแมกมาดีแกรสซิ่งปัจจัยเหล่านี้ทำให้คิวูกลายเป็นความผิดปกติทางธรณีวิทยาที่เปรียบเสมือนถังแรงดันขนาดยักษ์ซึ่งเต็มไปด้วยก๊าซที่รอวันปะทุความเสี่ยงของทะเลสาบคิวูมีอยู่2ประการหลักซึ่งแตกต่างจากทะเลสาบเพชฌฆาตแห่งอื่นๆประการแรกคือการสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 ในปริมาณมหาศาลซึ่งเป็นก๊าซชนิดเดียวกับที่ฆ่าชีวิตผู้คนในแคเมรูนก๊าซชนิดนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นและหนักกว่าอากาศหากถูกปลดปล่อยออกมามันจะแทนที่ออกซิเจนบริเวณพื้นดินทำให้สิ่งมีชีวิตขาดอากาศหายใจในทันทีประการที่2คือภัยอันตรายที่เพิ่มขึ้นจากก๊าซมีเทนซึ่งสะสมอยู่ปริมาณ60ลูกบาศก์กิโลเมตรก๊าซมีเทนซึ่งเกิดจากจุลินทรีย์ย่อยสลายอินทรียวัตถุไม่เพียงแต่เป็นเชื้อเพลิงที่ติดไฟได้ง่ายแต่ยังละลายน้ำได้น้อยกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้มีโอกาสถึงจุดอิ่มตัวและกลายสภาพเป็นฟองอากาศพุ่งสู่ผิวน้ำได้เร็วกว่าดังนั้นหากเกิดการปะทุขึ้นเมฆก๊าซที่พวยพุ่งออกมาจะประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นพิษและมีเทนที่พร้อมติดไฟสร้างความเสี่ยงที่จะเกิดเป็นเมฆก๊าซพิษและเปลวไฟที่สามารถทำลายล้างทุกชีวิตและสรรพสิ่งโดยรอบภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นที่ทะเลสาบคิวูนั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนเนื่องจากพื้นที่โดยรอบเป็นหนึ่งในเขตที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดของทวีปแอฟริกาชายฝั่งของทะเลสาบคิวูเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนราว2ล้านคนแตกต่างจากทะเลสาบนีออสและโมโนอูนซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล2เมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบคือบุคาฟูและโกมาซึ่งเป็นศูนย์กลางชุมชนที่มีประชากรหนาแน่นหากเกิดการปะทุในลักษณะเดียวกับเหตุการณ์ในปี 1986 เมฆก๊าซมรณะจะแผ่กระจายไปทั่วหุบเขาและพื้นที่ราบต่ำโดยรอบด้วยความหนาแน่นของประชากรในปัจจุบันหากคิวูเกิดการปะทุขึ้นมันจะมีศักยภาพฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านคนได้ภายในเวลาไม่ถึง24ชั่วโมงนับเป็นความเสี่ยงต่อชีวิตที่สูงกว่าภัยธรรมชาติครั้งใดๆที่เคยบันทึกไว้
ปริมาณก๊าซที่สะสมอยู่ในทะเลสาบคิวูนั้นมีนัยสำคัญต่อปัญหาระดับโลกเช่นกันนักวิจัยประเมินว่าชั้นน้ำล่างของคิวูมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ละลายอยู่ราว 3,000 ลูกบาศก์กิโลเมตรหรือคิดเป็นน้ำหนักประมาณ 2.6 กิกะตันหากก๊าซปริมาณมหาศาลนี้ถูกปลดปล่อยออกมาทั้งหมดภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงจะเทียบเท่ากับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ 5% ของปริมาณที่โลกทั้งใบปล่อยออกมาใน1 ปีโดยทั้งหมดนั้นจะกระจุกตัวอยู่ในบริเวณเดียวนักวิจัยคาดว่าเมฆก๊าซจะลอยปกคลุมเหนือทะเลสาบเป็นเวลาหลายวันถึงหลายสัปดาห์และผู้ที่เข้าไปในบริเวณดังกล่าวอาจเสียชีวิตได้ในเวลาเพียง1 นาทีนอกจากนี้การปะทุจะทำลายระบบนิเวศของทะเลสาบอย่างสิ้นเชิงและอาจส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศโลกในระยะยาวแม้ว่าปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในทะเลสาบจะอยู่ในระดับเกิน 60% ของจุดอิ่มตัวและสามารถปะทุได้เองในที่สุดแต่โดยทั่วไปแล้วมักต้องมีปัจจัยภายนอกมากระตุ้นไม่ว่าจะเป็นประการแรกแผ่นดินไหวคิวูนั้นตั้งอยู่ในเขตที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งซึ่งอาจสร้างคลื่นรบกวนชั้นน้ำที่มีความเปราะบางและกระตุ้นให้ก๊าซที่ละลายอยู่แยกตัวออกจากน้ำอย่างรวดเร็วประการที่ 2 ภูเขาไฟภัยคุกคามจากภูเขาไฟนิราคองโกที่ยังคงคุกกรุ่นอยู่ใกล้เคียงอาจทำให้ลาวาไหลลงสู่ใต้ทะเลสาบเพิ่มแรงดันหรือความร้อนและรบกวนชั้นน้ำได้ซึ่งในปี 2021 ภูเขาไฟได้เกิดการปะทุขึ้นและลาวาได้ไหลใต้ดินมาใกล้กับเมืองโกมาและทะเลสาบคิวูและในครั้งนี้ลาวาที่ไหลลึกใต้ดินลึกเพียง 450 เมตรซึ่งถือว่าใกล้มากเมื่อเทียบกับ 3,000 เมตรในปี 2002 และประการที่ 3 การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภัยแล้งที่รุนแรงอาจทำให้ระดับน้ำในทะเลสาบลดลงอย่างมากส่งผลให้ชั้นน้ำอ่อนไหวต่อการถูกรบกวนมากขึ้นซึ่งหากเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งใน3ประการนี้ก็จะส่งผลเหมือนกับการจุดชนวนระเบิดทำให้ก๊าซพิษทั้งคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนถูกปลดปล่อยออกมาและเป็นอันตรายต่อทุกสรรพสิ่งโดยรอบได้ความซับซ้อนของภัยธรรมชาติถูกทับซ้อนด้วยปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองแม้รัฐบาลรวันดาจะดำเนินโครงการเฝ้าระวังในฝั่งตะวันออกอย่างเข้มงวดแต่สถานการณ์ในฝั่งตะวันตกซึ่งอยู่ในเขตแดนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกกลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิงชายฝั่งด้านตะวันตกของทะเลสาบเป็นเขตสงครามที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มกบฏ M23 ซึ่งทำให้รัฐบาลของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์สถานการณ์ความขัดแย้งนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความพยายามบรรเทาภัยพิบัติทำให้การเฝ้าติดตามระดับก๊าซในฝั่งตะวันตกแทบจะเป็นไปไม่ได้ความตึงเครียดทางการเมืองจึงกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการป้องกันหายนะที่อาจส่งผลกระทบต่อประชากรของทั้งสองประเทศในแวดวงวิทยาศาสตร์ยังคงมีการถกเถียงเกี่ยวกับสถานะของทะเลสาบคิวูข้อมูลตะกอนดินบ่งชี้ว่าเคยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลสาบตายครั้งใหญ่ทุกๆ 1,000 ปีแต่ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าเคยเกิดการปะทุแบบลิมนิกครั้งใหญ่ในช่วง 12,000 ปีที่ผ่านมาหรือไม่นอกจากนี้ยังมีความขัดแย้งทางข้อมูลเกี่ยวกับอัตราการสะสมของก๊าซในปัจจุบันรายงานบางฉบับชี้ว่าระดับมีเทนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและอาจถึงจุดอิ่มตัวภายในศตวรรษนี้เช่นรายงานในปี 2005 ชี้ว่าความเข้มข้นของมีเทนเพิ่มขึ้น 15% ในช่วง 30 ปีและเตือนว่าทะเลสาบจะถึงจุดอิ่มตัวประมาณปี 2090 ขณะที่รายงานล่าสุดที่ใหม่กว่าในปี 2020 นั้นกลับพบว่าระดับมีเทนไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยความไม่แน่นอนนี้สะท้อนให้เห็นว่ายังไม่มีใครสามารถสรุปได้อย่างแน่ชัดว่าความเสี่ยงกำลังเพิ่มขึ้นเร็วเพียงใดทำให้การตัดสินใจเชิงนโยบายเพื่อจัดการความเสี่ยงเป็นไปอย่างยากลำบากโครงการคิบูวัตของประเทศรวันดาคือความพยายามครั้งสำคัญในการเปลี่ยนภัยคุกคามให้เป็นพลังงานโดยเป็นโครงการแรกและแห่งเดียวในโลกที่สกัดก๊าซมีเทนจากใต้ทะเลสาบเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าโรงไฟฟ้าลอยน้ำแห่งนี้ไม่เพียงสร้างความมั่นคงทางพลังงานแต่ยังมีเป้าหมายเพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการปะทุของลิมนิกเออร์รัปชันในระยะยาวทว่าการปฏิบัติงานกลับต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงเฉพาะหน้าอยู่เสมอในเดือนพฤษภาคมปี 2021 เมื่อภูเขาไฟนิรากองโกในฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกเกิดการปะทุอย่างรุนแรงซึ่งขณะนั้นทีมวิศวกรบนแพลตฟอร์มทำได้เพียงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดบ
เมื่อแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวจากการปะทุได้ส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วผืนน้ำความกังวลสูงสุดของพวกเขาไม่ใช่ลาวาแต่คือความถี่ของแผ่นดินไหวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งอาจจะเป็นชนวนรบกวนชั้นน้ำอันเปราะบางและปลดปล่อยก๊าซมหาศาลที่สะสมอยู่เบื้องล่างออกมาสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ทีมงานต้องพิจารณาถึงการปิดระบบเพื่อความปลอดภัยแต่การตัดสินใจนั้นมีความซับซ้อนอย่างยิ่งเนื่องจากการหยุดทำงานอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศเพราะโรงไฟฟ้าแห่งนี้ผลิตไฟฟ้าคิดเป็นสัดส่วนเกือบ 30% ของปริมาณการใช้ไฟฟ้าทั้งหมดของรวันดาทะเลสาบคิวูคือบทสรุปของความซับซ้อนทางธรณีวิทยาและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาวซึ่งไม่ว่าชนวนระเบิดจะเป็นแผ่นดินไหวภูเขาไฟหรือว่าความขัดแย้งของมนุษย์ผลลัพธ์สุดท้ายยังคงเป็นภัยพิบัติที่อาจทำลายล้างครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยปริมาณก๊าซที่มากกว่าและประชากรที่หนาแน่นกว่าหลายร้อยเท่าคิวูจึงมีศักยภาพที่จะสร้างความสูญเสียได้มากกว่าเหตุการณ์ที่ทะเลสาบนีออสอย่างมหาศาลนี่คือภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดซึ่งกำลังรอคอยที่จะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆและตราบใดที่ก๊าซมรณะยังคงถูกกักเก็บอยู่ภายใต้ผืนน้ำที่ถูกแบ่งแยกด้วยความขัดแย้งทางการเมืองชะตากรรมของคนนับล้านในภูมิภาคนี้ก็ยังคงแขวนอยู่บนความไม่แน่นอนหรือความจริงนั้นมนุษย์อาจจะต้องหยุดต่อสู้เข็นฆ่าหรือถกเถียงกันได้แล้วเพราะศัตรูที่แท้จริงอาจไม่ใช่พวกเรากันเองก็เป็นได้ครับ